ยำแซลมอนไงคะนี่ยำโอ้โหอันนี้สูตรทางร้านนะใช่ค่ะว้าวอันนี้เป็นน้ำยำเหรอใช่ค่ะน้ำน้ำตาลอะไรมาน้ำตาลกรวดอันนี้จะถ้วยเดียวบอกหมายถึงว่าแค่จานเดียวใช่ไหมใช่ไม่ขายไม่ห่วงเครื่องเลยนี่เลยยอดหิวหัวบักคาฮาหิวไปคาฮาเราไปเป็นเด้อจ่าเด้อใส่บางนาลงไปเลยมวยปรีใบบวนปะปามแม่แม่รู้ว่าแม่มวยปีเปยบวนปรำมาบวนปะปรีปะเปยปะบวนดอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะนี่เผ็ดกลางๆยำไอแซลมอนน่ากินมากสลัดแซลมอนใช่ไหมไม่รู้เลยแค่นี้เนี่ยแซลมอนเนาะมาจากไหนคะให้เครื่องแบบถึงมากเลยอ่ะไปเลยค่ะแล้วก็หยิบนิ้วเลยตัวแม่แหละจ้าคือแบบเอาอะไรไหนจริงนะจริงอะไรก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณเจริญเคยคุณเจริญค่ะแซลมอนไปเลยค่ะอยากจะเลยนี่น้ำยำนี่กินแซลมอนแต่ยังไม่หมดน้ำยำนะซื้อแซลมอนมาใส่ใส่ไปเลยจ้าใส่ไปเลยเลิศมากแล้วก็โรยน้ำยำที่มันได้อยู่เนี่ยค่ะโรยไปเลยค่ะน้ำลายไหลเสร็จแล้วค่ะยำแซลมอนค่ะน้ำปลานิดหน่อยอยากกินแล้วค่ะแม่เมนูนี้ชื่อว่ายำแซลมอนนะคะน่ากินมากใช่ค่ะมาต้องกินเหล่านะคะเหล่าตีนไก่เหล่าชิคเก้นคิดปกติฝรั่งบ่กินเนาะเหล่าตีนไก่เนาะแต่ว่าคนไทยเนี่ยกินได้มาแซ่บไงอมหูดไงชิคเก้นคิดอย่างเงี้ยเลยไปเลยแล้วก็เหล่าตีนไก่เลยค่ะไก่แบบอวบเลยค่ะนี่เราไปเลยนะลงพกไปเลยจ้านี่จะกับคูกค่ะคูกเอาอันนี้คือเดอะเบสเลยเนาะนี่แม่ชอบรูดไงชอบรูดใช่อู้อยากกินตีนไก่ตีนไก่แล้วก็เอามาปกติขายแยกไปเนาะสำหรับลูกค้าไม่ชอบทานค่ะนะคะแล้วตัวบอกว่าแยกลูกค้าเสร็จแล้วค่ะอันนี้คือเมนูเหล่าตีนไก่นะคะอันนี้ของจริงนะคะอันนี้ของทำมานะเป๊ะไงแม่เป๊ะอยู่แล้วเป็นอะไรแม่มันแล้วสวยนะได้ขอลงสตีนขอวันตีนอร่อยนะคะจะบอกให้ถ้ามาร้านตำรวจน้องแพรวนะคะต้องสั่งเมนูนี้เลยแต่ปกติลูกค้าสั่งทุกเมนูนะคะเมนูเหล่าเนาะเวลคัมตลอดเลยนะจ๊ะฝากร้านด้วยนะคะตำรวจน้องแพรวเลยค่ะฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะอร่อยเนาะคือแบบเนื้อมันหลุดแบบว่ามันยุ่ยออกมาแบบนี่นะคะใช่ปะแต่ว่าอันรูดออกข้างในเนาะรูดออกมาหมดเลยค่ะแม่บอกแม่
กระดูกมือเคี้ยวได้แล้วอะยัมมี่ยัมมี่ คนเฮาเนาะมีได้หัวใจได้อันเนี่ยเนาะหัวใจได้ดนตรีแล้วบ่มีเพลงใครสามารถเต้นได้ค่ะเนาะอร่อยมากๆเดลิเซียนไอไรทุกที อุ้ยทำไมทำได้อะดูหนูนะแค่ตัวได้อีหลีแค่ตัวได้อีหลี อันนี้ตำไทยพวกนี้ พวกนี้ค่ะแม่ ตำไทยพวกนี้ เอาเลยใช่พวกนี้เลยนี่ใส่ถุงมือก่อนมันที่แสบจีใส่ก่อนเด้อใส่ก่อนเนาะ มา everyone now I cooking papaya salad ไทย papaya salad แมนบอแมนแล้วพูดถูกเนาะ papaya salad เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการใส่พริก นี่ ก่ ไม่ อน ใส่อีกนิดนึงเดี๋ยวมันจะแสบมือดีเลยเล็บกดพอดีเลย วันนี้เปลี่ยนมาเป็นแม่ค้าส้มตำ1 วันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำก๋วยเตี๋ยวมันติดนิ้วอะ โอ้ยเล็บยาวคักยาวแน่ มันติดเล็บติดสเนล เดี๋ยวต้องเจ็บตรงนี้ไงเพราะว่าจะเจ็บ อุ้ยใส่แล้วสั่ง ยื้อเอาแม่ไม่เป็นไรแม่ แคนอีสไปสิ กินค่ะด้วย กินเผ็ดด้วยเอา3 เม็ดไปเลย3 เม็ดเนาะน้องแพนเนาะ ใช่ค่ะใช่แม่หยุ่มถั่วลูกนะแม่ต้องปรุงเครื่องก่อนแล้วค่อยหยุ่มถั่วลงไปด้วย มันจะได้แบบเข้าเนื้อไงแม่อันนั้นน้ำตาลที่เป็นอะไรใส่ได้ค่ะนี่เลยบักน้าวเอาดูนี่ค่ะว่าใครสมนะคะจ้าเป็นอย่างนี้ช่วยเป็นแม่ค้าสมตำไม่ว่าใครเนี่ยถึงจะรู้ว่าไม่สมค่ะตกใจเลยล่ะเบียร์เลยมันก็มาเกิดที่ทำเลยบักน้าวมากเลยค่ะต้องแบบเงียบเหงาฉลาดเอาคือเงียบแพ้เป็นอย่างนี้คือเงียบแพ้เดี๋ยวว่าตั้งใจเนาะตั้งใจแบบแมนค่ะตั้งใจอยากให้ใครอุ้ยเป็นตาแซ่บมากเลิศทาครบสากเนาะหนูเตือนบอดโอเคทำเลยค่ะมาแล้วเหรอโอเคนี่นะคะอันนี้คือตำไทยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นตาแซบเนาะครกเนี่ย